รับลูกแก้วคาร์เนชั่นกันแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณครับใครไม่ยอมขอให้ไม่น่ารักนะแค่นี้ก็ได้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไว้ไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรจะไปยังไงก็แค่นี้ที่บอกฝันถึงเธอทุกวันได้หรือเปล่าก็เพราะว่าเธอหนักมันทำให้ใจผมไว้เธอทำให้ใจของฉันมันจะเป็นรุนแรงอย่างนี้ก็
ไม่ใช่